เสียงกระซิบแห่งพงไพรเล่าถึงนาวินนักชีววิทยาที่รับคำเชิญให้สำรวจป่าเร้นลับชื่อป่าดาราศูนย์ซึ่งเป็นที่รู้จักจากข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของนักสำรวจและชาวบ้านในอดีตทันทีที่นาวินและทีมเริ่มสำรวจพวกเขากลับพบสิ่งประหลาดมากมายเช่นศิลาจารึกลึกลับและกระดูกมนุษย์ที่บ่งบอกถึงความตายอย่างน่าสยดสยองเสียงกระซิบและเงามืดที่ไม่มีที่มาทำให้พวกเขารู้สึกถึงความกลัวที่กำลังใกล้เข้ามา เมื่อค้นพบความลับว่าป่าแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ของพิธีกรรมสังเวยดวงวิญญาณนาวินต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณแห่งพงไพรที่กำลังตามล้างแค้นสมาชิกในทีมเริ่มหายตัวไปทีละคนและนาวินต้องตัดสินใจเลือกทางที่จะปลดปล่อยคำสาปหรือหนีเอาชีวิตรอดท่ามกลางความลึกลับและความกลัวที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้